นะคะเชิญค่ะมาแล้วครับอย่างแรกจะเป็นปูริคานี้ครับเป็นปูหินญี่ปุ่นครับเชฟเอาไปทำอากาเกะให้นะครับลองทำดูครับอยากดูรูปไหมครับชิมาจิเป็นไงบ้างครับชิโรอิบินะครับเป็นกุ้งขาวเป็นกุ้งฝอยญี่ปุ่นครับขออนุญาตนะครับตัวนี้เป็นฮามุเทมปุระนะครับผมจะเป็นปลาไหลอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นปลาไหลน้ำทะเลชิ้นแรกสามารถบีบมะนาวและจิ้มเกลือที่อยู่ข้างหน้าได้เลยนะครับชิ้นที่สองจิ้มน้ำจิ้มเทมปุระนะครับชิ้นที่สามจะเป็นซอสเทนจูนะครับชิ้นที่สองจิ้มน้ำจิ้มเทมปุระนะครับชิ้นที่สามจิ้มน้ำจิ้มที่อยู่ข้างหลังนะครับจะเสิร์ฟเป็น3 เวอร์ชันนะทำยังไงนะมีตัวที่ผมเพิ่มนี่ไฟของเราจะเป็นซาชิมินะครับ
เลยฝั่งคุณชัยโอเคครับตัวนี้จะเป็นเมอิตะคาเลซาชิมินะครับผมจะทำเป็นอุซุกุริให้ทำเป็นสไลด์บาร์สลับวาซาบิแต้มจิ้มโชยุได้ หรือว่าเราจะเอาเครื่องของตัวพอนสือไปใส่ในตัวนี้แล้วก็ปาดไปจิ้มได้นะครับโอเคเดี๋ยวจะมีซุปมีไข่หวานมีซุปมีไข่หวานมีซุปจิ้มได้นะคุณออมบอกได้ไม่เต็มคำตามกันยื่นมือให้เชฟนะครับ ค่ะ จะเป็นตัวล้างปากปฏิเรื่องทานยูชีนะครับ ระวังซอสหยดอาจารย์ร้องได้ ขอบ เลย คุณ ครับ ค่ะ ด้านในจะมีบ๊วยดอง บ๊วย มี ตายแล้ว หัวไชเท้าแล้วก็สาหร่ายพวงองุ่นครับ ตัวนี้จะไม่ได้อยู่ในคอร์สนะครับ เป็นตัวล้างปากที่ ค่ะค่ะ วาซาบิคำแรกเชฟขออนุญาตเทสก่อนนะครับ ชอบมากชอบน้อยยังไงคำที่สองจะว่ากัน ซูชิคำแรกเป็นจิคิเมไดเทนเนนนะครับผมจะเป็นปลากระพงแดงตาโตนะครับ ด้านบนเชฟใส่อะไรบ้าง ข้างบนเชฟใส่เป็นยูสุโกโชะไปครับ เป็นผิวส้มบดผสมพริกไทย แล้วก็เชฟก็จะบีบมะนาวลงไปนิดนึง แล้วก็จะใส่เป็นตัวงานะเป็นซูมิอีกแบบครับ เป็นปลาหมึกกระดองครับ วันนี้เชฟจะท็อปจะเป็นเกลือมะนาวครับตัวนี้เท็กเจอร์เขาก็จะกรอบอยากรู้ป่ะ ขัดดีกว่า
ชิมาจินะครับ เป็นปลาหางแข็งนะฮะจัดอยู่ในตระกูลหมวดหมู่สีกุชิมาจิครับ เชฟเดียวขอตาซามิวาชิ2ที่ครับเชฟเนี่ยนะ อันนี้มาฉีดค่ะกับมินารี นี่ กับ เป็น เชฟนะคะ ชิโรอีบินะครับผมเป็น เป็นเบบี้ซาดิ นะฮะ อันนี้ไม่ได้อยู่ในคอร์สใช่ทำมินารีให้ อันนี้ไม่ได้อยู่ในเมนคอร์สนะฮะตัวนี้เป็นตัวคอมพลีเมนทรีแต่ต้องทานซูชิองคุกก่อนนะ เบบี้ซาดีนเหรอ ใช่ครับ เป็นลูกปลาสลิดไม่ได้ปั้นที่เดิมไม่ลงที่นี่นี่นะครับชิโรอิบิครับเป็นกุ้งอิบิครับเป็นกุ้งขาวนะครับชิโร่แปลว่าสีขาวเนาะอิบิคือกุ้งเป็นกุ้งขาวครับกุ้งขาวกุ้งแก้วประมาณเนี้ย เยอะนะครับเยอะนะครับครับตัวนี้เป็นโฮตารุอิกะสึมิโซะนะครับผม ใช้พันธุ์ นี่มันเป็นไข่ของเขาครับ ตัวสีส้มก็จะเป็นตัวตักของเขานะครับ ตัวสีขาวข้างล่างก็จะเป็นไข่ของเขาเลย หวานไหมรสชาติปลาที่เชฟจะเสิร์ฟมันจะเริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับ ค่ะ จะเล่นกรอบๆฮะเอาอย่างนี้ดีกว่าครับฝั่งนี้ไม่ค่อยสวยตัวนี้เป็นเบอร์ 15 นะครับ ในตลาดญี่ปุ่นก็วันหนึ่งมันจะเข้า 30 บล็อก แล้ว 30 บล็อกนี้ประมูลแข่งกัน แล้วส่วนที่เหลือหลังจาก 30 บล็อกเนี่ยคือเข้าตลาดจะขายปกติไม่เข้าครัวของผม
นี้คุณผู้หญิงครับขออนุญาตยื่นมือให้เชฟทำมือนะครับวางข้างล่างเดี๋ยวมันร่วงเอานิ้วโป้งประคองไว้นะครับ เป็นมุกราสกิคุณผู้หญิงนะครับมันชอบไหลตัวนี้ ขอเป็นสาหร่ายได้ไหมครับ ได้เอาเป็นแบบนี้หรือแบบหอม ถึ ถึ ง ง แล้ว จะ แต่เชฟเลย เติมให้ตัวที่มันไหลลง เดี๋ยวมันก็จะพาเพื่อนมันลงรวบเขาได้เลยนะครับ มันไม่เหมือนกันใช่ไหม กินก่อน เด้งครับ เด้งครับแสดงว่าปลอดภัย ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบหน้าร้อนของญี่ปุ่น หอยอร่อยครับอ่ะจะไงนะครับหอยแครงญี่ปุ่น อยากกินฮามากุริ ฮามาคุรินี้ มันใช้เวลาทำตั้งแต่ต้นจนจบใช้เวลา2 วันนะฮะกว่าจะได้ทานก็เลยว่าถ้าไม่มีเวลาก็จะไม่เอามาเลยต้มเสร็จแล้วก็แช่น้ำต้มเขาไว้คืนนึงเสร็จแล้วเราก็ต้องเอามาพักน้ำเขาไว้เป็นของนี้สวยงามลงอัดกันไงครับหอยแครงญี่ปุ่นนะฮะ ว้าวใหญ่มากอ๋อไม่รู้เลยว่ามันใหญ่ขนาดเนี้ย อันนี้ตัวหนึ่งของเขานะครับ แกะออกมานี่ก็ตัวซอสของเขาที่เรามาเคี่ยวนะครับ ก็จะได้ตัวซอสตัวนี้มาจะเป็นซอสอาหารตัวนี้เนี่ยนะครับผู้หญิงครับอากามิเทนมิสึเกะนะครับผมเป็นทูน่าส่วนเนื้อแดง ตัวนี้ชิ้นนี้จะพิเศษกว่าอากามิปกตินะครับ มีฮามากุริเพิ่ม2 ตัวนะครับอากามิสึเกะจำเท็กเจอร์ไว้นะครับ ชิ้นนี้เป็นเนื้ออากามิปกตินะครับ อันนี้เพิ่งเข้ามาบ่มไว้2 วัน เข้ามาวันกว่าเจ็ดวันจะสตรองนิดนึง
เป็นหอยตลับญี่ปุ่นนะครับน้อยร้านที่จะทำกันแบบนี้ที่จะเอามาปั้นซูชิกันส่วนมากจะเอาไปย่างฮามากุนิครับเป็นหอยตลับญี่ปุ่นเมื่อคืนน้องบอกว่าไม่มีที่ไหนแน่นอนครับไม่ได้ทำที่ไหนแน่นอนตัวนี้แนะนำให้ทานกับไวน์นะแก้มไวน์จะอร่อยมากใช่ครับตัวนี้มันจะเป็นกับแกล้มของพวกลูกค้าที่ทานไวน์นะครับนี้ไม่มีที่ไหนแน่นอนเขาบอกแบบนี้เลยครับหนึ่งเดียวในโลกหนึ่งสองสามอันนี้จะเป็นข้าวอบหอยนางรมนะครับร้อนเอาลิ้นวางกันตัวนี้เป็นหอยนางรมสดนะครับ ผมแกะแล้วให้น้องไปทำให้ตัวนี้เป็นข้าวมาไม่ชิดนะครับ ไม่อิ่มอยากได้ข้าวเพิ่มบอกได้ครับ เดี๋ยวตักให้ไม่เกี่ยวกับซอสนะ อันนี้เรารู้อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ครับ เชฟก็ยังไม่ได้ชิมครับอุซุยากิทามาโกะครับใช่เดี๋ยวครับ เป็นไข่หวาน ข้างในมันจะมีส่วนผสมของกุ้งนะครับ ที่นำเข้าจากเมืองชิบะ แล้วก็จะมีไข่มีมันเขือตอนนี้ไม่มีแป้งนะครับ ค่ะ ไม่มีแป้งโอเคครับอุซุยากิทามาโกะครับเป็นไข่หวานนะฮะแล้วเข้าไมโครเวฟแล้วมาทำกลายเป็นว่าไอตัวที่มันมีตัวนุ่มๆแต่ต้องบอกก่อนนะ ถ้าเราทำแบบนี้คือเราไม่ใช้เครื่องปั่นไม่ใช่เตาอบต้องใช้เวลาตั้งแต่บ่าย 2เลยไปประมาณนี้ก็เลยต้องทำช่วงเวลาเบรก ค่ะ
ก็ลองทำซุปโอเคไหม ที่นครเอา ค่ะ เอาที่ก่อนนะ สตรอเบอรี่ก่อนนะช่วงนี้ก็ว่ามาตั้งตรงนี้วันนี้ผมงงเลยเขาก็มา ได้ค่ะ งานเขาเกี่ยวกับพวกเรือซากุระก็เบสเขาจะเป็นนม เฮ้ย นี่ทำต้นค่ะ ค่ะ ก็จะมีดอกซากุระอยู่ข้างในชาติหลักๆครับชาเขียวคิดแค่ชาเขียว จริงๆแล้วชาเขียวมันก็จะทุกร้านก็เป็นส้มยูสุก็ยูสุเลยก็จะมีส่วนความหอมน้อย ทั้งที่จริงแล้วไอศกรีมเราสามารถมิกซ์รสชาติจาก ขอบคุณนะคะเชฟน็อต ขอบคุณมาก เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะคะค่ะอร่อยมากเลย เชฟเอาไปส่งด้วย ค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญใหม่ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่นะคะ นะครับ ค่ะค่ะ